โยสวัสดีครับผมฟิล์มโมวันนี้ผมก็นั่งโง่ๆหน้าคอมอีกแล้วก็เจอเรื่องปัญหามากมายนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาฟังเพลงเรือไปเจอกันกูไม่ได้อวดอ้างเรื่องสรรพคุณตัวเองเลยแต่ว่าเพลงนี้กูอยากจะพูดออกมาจากเพลงที่มึงฟังอยู่กูแค่จะแรปแล้วก็แพ้